วิธีการตรวจสอบว่าบนเครื่อง Linux ของเรานั้นติดตั้งโปรแกรมอะไรไว้แล้วบ้างคำสั่งก็คือใช้คำสั่ง dpkg dpkg ตามด้วยพารามิเตอร์ขีดขีด get ขีด selection enter ไปมันจะลิสต์ออกมาทั้งหมดเลยแต่นี้เนี่ยเกิดเราอยากจะรู้เฉพาะบางตัวเราก็ใส่ byte เข้าไปแล้วก็ gap อย่างเช่นเราต้องการหาว่าเครื่องนี้มี FTP ติดตั้งหรือยังแล้วก็ใส่ text เข้าไปว่า FTP มันก็จะโชว์ list ที่มีแต่เฉพาะคำว่า FTP เท่านั้นหรือจะเสิร์ชหาคำอื่นๆเช่น Perl มันก็จะโชว์ทั้งหมดเลยที่เป็น Perl ออกมา